ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยแต่ยุโรปไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครยกทีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติถ้าเลิกประเทศไทยทวีวิชัยชโยเชิญคุณนกเขา